จริงๆแล้วบอลสีนี่สมญานามว่าราชินีแห่งไม้ใบครับสีสันเขาหลากหลาย ไม่มีใบไม้ไหนสู้ได้อยู่แล้วมันคือไม้ปั่นกระแสปั่นราคาปั้นราคาไม้อันนี้ชื่อหอคำหลวงนะครับอันนี้เปิดตัวไปแล้วครับต้นที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นอุทยานหลวงครับเนี่ยครับตอนนี้คนกำลังต้องการเยอะชื่อว่าหนึ่งเดียวในจักรวาลครับอันนี้ใหม่สุดคนรอเยอะมากก็หลักธรรมดาเขาก็หลักหมื่นเนี่ยครับราคาส่งออกก็คือของมาเลเซียที3-4 พันต้นนะครับแต่ราคาไม่แพงเป็นราคาหลักร้อยบางทีบางครั้งคนมองบอลสีว่าไม่มีค่าอะไรเงี้ยบางครั้งอย่างผมเนี่ยก็มีคนดูถูกว่าปลูกบอลสีเนี่ยปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกอะไรพวกนี้ยังได้กินกว่ามาวันนี้คนที่พูดคำนั้นก็กลับมาเล่นบอลสีส่วนตัวผมคิดว่าตอนนั้นโควิดนะครับประเทศเราปิดใช่ไหมครับแต่ประเทศเข้าไม่ได้ผมคิดว่าผมน่าจะแย่แล้วแต่ว่ากลับกันครับกลายเป็นบอลสีนี่ได้รับความนิยมอย่างมากครับตอนนั้นคนอยู่บ้านเยอะก็อยากหันมาปลูกต้นไม้ก็เลยหันมาสนใจบอลสีแล้วบอลสีเขาหลากหลายครับมันก็เลยทำให้คนหันไปเล่นบอลสีกันมากมันคือไม้ปั่นกระแสปั่นราคาไหมจริงๆราคาที่นั่นเขาขายได้จริงนะที่ราคามันสูงขึ้นอาจจะตอนนั้นคนทำบอลสีน้อยในประเทศไทยมีหลักๆไม่ถึง10 สวนนะเพราะของมันน้อยปริมาณคนซื้อมันเยอะประกอบกับมีการขายทาง Facebook ซื้อไปไหลต่อครับไม้น้อยแต่คนต้องการเยอะราคาก็สูงขึ้นอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติเหมือนพระเหมือนอะไรทุกอย่างครับของหายากของแปลกอะไรเงี้ยมันราคาก็จะสูงขึ้นบางทีไม้สวยจะมีจำนวนมากๆครับเจ้าของสวนก็ต้องลดราคาแล้วก็ให้มันราคาที่พอพื้นพอจับต้องได้ครับผมก็พ่อแม่ประกอบอาชีพก็คือเป็นเกษตรกรครับอาชีพทำนานะครับเรียนจบชั้นปวสนะครับการตลาดแต่ว่าพอจบมาก็ไม่ได้ทำอะไรครับมาทำบอลสีเลยช่วงโควิดที่ผ่านมาครับหลักการตลาดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตรงนั้นมาปรับปรุงใช้นิดหน่อยครับพวกขายออนไลน์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ใช้หลักการตลาดที่เคยเรียนมาครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่เรียกสวนเมื่อก่อนเขาเรียกว่าลังบอลตังบอลสีแล้วก็ต่อด้วยชื่อเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกผู้สูงอายุเป็นพระมีกันทุกวัดแต่สมัยนี้กลับกันครับคอนเทนต์บอลสมัยนี้กลับกลายเป็นเด็กมัธยมก็มีคนแก่น้อยลงเสน่ห์ของมันที่พี่ชอบคืออะไรครับบอลสีก็คือสีมันมีสีให้เราพัฒนาสีที่แปลกลักษณะใบมันแปลกเสน่ห์มันก็คืออยู่ตรงนี้ครับด้วยความหลากหลายเนี่ยเขาหลากหลายมากที่สุดจะอธิบายลักษณะใบครับอย่างแรกนะครับก็คือใบไผ่ก็คือลักษณะแบบนี้ครับใบแหลมๆยาวๆอย่างเงี้ยครับใบไทยก็คือเนี่ยใบลักษณะเป็นรูปหัวใจครับก้านเนี่ยมันจะขยับเข้ามาไม่ตรงกับหูใบส่วนใบยาวก้านใบเนี่ยเขาอยู่ตรงหูใบพอดีก้านเขาอยู่ตรงหูใบยาวอาจจะป้อมเหมือนใบไทยก็ได้ใบกลมก็ง่ายๆครับใบมนกลมอย่างเงี้ยครับต่อมาก็จะเป็นพวกประเภทใบกาบลักษณะเขาก็คือเนี่ยเป็นแข้งเหมือนเป็นใบ2 ชั้นนะครับพูดง่ายๆบางต้นบางสายพันธุ์ก็จะเป็นแบบเป็นแผงขึ้นไปเลยแล้วก็จะมีประเภทใบด่างใบป้ายภาษาบอลเขาเรียกบอลป้ายก็คือเหมือนเอาสีมาเทมาป้ายไว้อย่างเงี้ยเป็นไม้หัวขายเป็นต้นด้วยเล็กๆด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเราชอบทำที่เป็นไม้หัวแล้วส่งออกมากกว่าขนส่งง่ายขอใบรับรองพันธุ์พืชง่ายใบเซเตสง่ายอะไรพวกนี้อย่างเงี้ยเราเตรียมจะถอนหัวแล้วอันนี้มันสัก4 เดือน 5 เดือนแล้วเนี่ยอันนี้เรารูปแบบของหัวเลยเอาหัวเป็นหลักเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่สนใจความสวยเราขอใบเดียวเราจะเอาใบให้มันน้อยที่สุดไงเนี่ยนี่ก็มีหัวใช่ไหมครับเนี่ยแค่นี้ส่งได้นะการทำไม้หัวสมมุติเขาสั่ง10,000เนี่ยต้องทำไปถึง 20,000เพื่ออะไรเพื่อไอ้นี่ไงบางต้นมันไม่ได้ขนาดเนี่ยมันขนาดก็ส่งไม่ได้ก็จะมีเริ่มต้นก็200คลาสสีก็จะมี150 200แล้วแต่จริงๆหัว100 200ถือว่าถูกนะถูกกว่าเพราะต้น200ต้นยังไม่มีหัวเลยปีหนึ่งขายไปกี่หัวครับปีหนึ่งหลักหมื่นอยู่แล้วครับหลักหมื่นต่อปีแต่อย่างว่า2 ปีที่แล้วไม่ได้เลยปกติลูกค้าส่วนใหญ่ของผมจะเป็นต่างประเทศนะครับเข้ามาติดต่อทาง Facebook แล้วขอเข้าสวนแล้วก็ซื้อกลับไปครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินเดียนะครับศรีลังกาอินโดนีเซียมาเลเซียจีนคือหลักๆคือของผมคือ5 เจ้านี้จะมีเป็นพวกไต้หวันพวกทางยุโรปพวกอเมริกาอะไรเงี้ยก็จะมีมาบ้างครับจริงๆแล้วบอลสีก็เล่นกันน่าจะทั่วโลกเลยประเทศที่เป็นอากาศหนาวเขาก็เล่นนะครับเขาเล่นแค่ช่วงที่เขาเป็นอากาศร้อนพอช่วงหน้าหนาวเขาก็เก็บหัวขึ้นค่อยมาปลูกใหม่ในฤดูกาลถัดไปความจริงแล้วมันก็เกือบ30 ปีครับสมัยก่อนผมกับพ่อเนี่ยจะเล่นพวกบอลสีเพื่อการประกวดพอเราทำเยอะขึ้นเรามีลูกไม้ใหม่คนรู้จักคนก็เข้ามาติดต่อขอซื้อก็เลยกลายเป็นธุรกิจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใช้ชื่อสวนพิพัฒน์พงษ์เนี่ย20 ปีครับผมความจริงแล้วเป็นชื่อสวนนะครับต่อมาก็เป็นชื่อลูกชาย
ทำไมที่ผมต้องชอบในการผสมสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์เพราะว่ามันได้สนุกมันตื่นเต้นและได้ลุ้นครับทุกๆวันเนี้ยที่เรามีดอกผสมเราตัวนี้เราเข้ากับตัวนี้เราเข้ากับตัวนั้นลูกออกมาเป็นไงเราจินตนาการได้ครับเราคาดหวังได้แต่ว่าจะได้อย่างที่เราหวังเราอย่างที่คาดคิดหรือเปล่าอันนั้นต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงม.4 พอโตเต็มที่เนี่ยเขาก็ออกดอกอะช่วงเวลาที่เราจะผสมคือดอกบานครั้งแรกบานคืนแรกส่วนใหญ่แล้วก็ผสมได้ทั้งวันนั่นแหละความยากจริงๆแล้วก็สมมุติว่าเราอยากได้ต้นนี้เป็นแม่ต้นนี้เป็นพ่อให้มาเจอกันเนี่ยให้มาพร้อมกันให้ได้อย่างเงี้ยนั่นแหละเขาคือความยากแล้วก็ต้องรอก็ระยะวางผลเป็นกี่วันถ้าอีกเดือนไม่ออกก็มันก็ไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับวิธีการผสมเกสรง่ายๆครับก็ดูครับตรงนี้เขาเรียกตัวผู้นะครับสังเกตครับมันจะมีเป็นเหมือนเป็นฝุ่นเป็นผงข้างล่างนี่คือตัวเมียอันดอกนี้คือเราผสมไปแล้วเพราะว่าวันที่เขาผสมคือเขาบานครั้งแรกเราพอผสมวันที่2เขาถึงจะมีเกสรให้เราถ้าเกิดมีดอกต่อเราไปป้ายต้นอื่นได้เลยนะครับแต่คราวนี้มันมีอย่างเงี้ยมันถ้าเกิดเราไม่นั้นเราก็เอาเกสรเนี่ยไปเก็บไว้ได้ในกล่องทึบแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาครับอยู่ได้หลายวันครับเกือบเดือนครับระยะหวังผลนะครับเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ครับเราก็แกะดอกใช้มีดก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้ผมแกะให้ดูนะครับแกะให้เป็นลักษณะนี้ที่ถามว่าทำไมเราต้องเปิดเพราะว่าเพื่อให้เราสามารถเข้าไปได้เอาผู้การเนี่ยเข้าไปป้ายได้มาแค่นี้พอนะครับเพื่อเป็นฝุ่นครับวิธีการแล้วก็ผมจะแตะเอาเกสรไว้รอบๆก่อนเพื่อเฉลี่ยเกสรแล้วก็ป้ายครับนี่ป้ายเบาๆเหมือนแมลงตอมบางคนบอกว่าป้ายซ้ำไม่ได้ต้องป้ายทีเดียวไม่ใช่ครับได้ครับแต่ต้องเบาๆเทคนิคมันอยู่ที่บางทีเราอย่าไปเอายางไปโดนเพราะเดี๋ยวมันทำให้ดอกไม่ได้ทิ้งไว้ประมาณเดือนครึ่งมันก็จะติดฝักขึ้นมาใกล้ๆแก่เนี่ยมันจะเริ่มแตกแล้วก็หาอะไรคุมแล้วก็ระวังเรื่องมดเพราะว่าตอนนั้นถ้าแตกมดชอบมากเราจะไม่ได้เม็ดเลยถามว่าเม็ดเป็นยังไงตอนนี้เราไม่มีตัวอย่างให้ดูเม็ดนึกถึงเม็ดขนุนนะครับเราแกะออกมามันจะเป็นเม็ดเป็นยวงเขาเรียกว่ายวงส่วนใหญ่ถ้าผสมไม้ด่างจะได้เขียวเงี้ยเยอะไม้ด่างถึงทำยากและมีราคาไม้สวยสำหรับผมยุคนี้มันต้อง2แบบสวยในไม้ประกวดคือใบต้องตึงเส้นต้องชัดเม็ดต้องได้ใบต้องดกชั้นฟอร์มต้องดีเข้าตาผมนะไม้สวยแบบนึงอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้เป็นไม้ด่างแล้วดูว่ามันด่างยังไงด่างแปลกแค่ไหนไม่มีใครมีอย่างเงี้ยไม้สวยบางครั้งอ่ะเข้าไปทีประกวดก็แพ้ก็เยอะครับมันสวยจริงแต่ว่าพอไปถึงหลักเกณฑ์ของกรรมการแล้วอาจจะแพ้ในภาษาบอลก็จะเรียกว่าไม้ประกวดกับไม้ขายส่วนใหญ่ไม้ประกวดจะได้2อย่างทั้งประกวดด้วยและขายด้วยคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราอยากได้บอลใบอะไรแบบไหนอย่างผมเนี่ยชอบลักษณะใบกลมผมก็เอาใบกลมตั้งแม่แล้วก็เอาพวกใบไทยใบป้อมเอาเกสรตัวนั้นมาเข้ากับใบกลมต้นที่เรามีอยู่ชอบใบกาบก็ใช้ใบกาบแล้วแต่คนชอบด้วยครับบางช่วงรู้สึกท้อนะบางปีนะครับประมาณ100,000 กว่าต้นครับปีนั้นผสมแล้วมันไม่แปลกไม่ได้ไม้ที่ถูกใจถามว่าสวยไหมสวยในสายตาคนอื่นแต่เรามองว่าของเรามันยังไม่แปลกมันยังไม่โดนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ถอยแล้วก็พยายามต่อไปเลยก็ไปหาไม้ที่มันแปลกจากที่อื่นบ้างไม้เก่าๆที่มันพอมีลักษณะเด่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาลองมาที่เลยได้ไม้แปลกขึ้นมาก็ไม่ท้อยแล้วถ้าเรื่องสีสันเรื่องพอเป็นผู้นำด้านสีอะไรพวกนี้ไทยเป็นผู้นำอยู่แล้วการันตีด้วยตัวผมเองแต่ว่าบางทีต่างประเทศเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยครับเขาสนใจที่ความแข็งแรงต้นใหญ่เขาอยากได้ที่มันใบใหญ่ๆเขาจะไม่เล่นไม้คอมแพคอย่างบ้านเราของเราถามว่าแข็งแรงไหมมันก็แข็งแรงครับผมก็พยายามผสมให้มันเป็นไม้ใหญ่อยู่แล้วอย่างตัวเนี้ยคือเป็นกระแสไม้ด่างแล้วผสมไม้ด่างแต่พวกที่เป็นโครงสร้างแข็งแรงเอาโครงสร้างแข็งแรงเข้าไปหาด้วยมันก็จะได้ทั้งสองแบบไม้ไฮไลท์ของสวนครับหลักๆก็จะมีอยู่3ต้นนะครับตอนนี้ที่คนต้องการต้นที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นอุทยานหลวงนะครับเขาจะเป็นสีเหลืองด่างป้ายเขียวเขาจะมีขาวแซมด้วยเป็นไม้ทรงคอมแพคไม่ใหญ่มากเป็นไม้แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้ครับตัวนี้ได้รางวัลเป็นลูกไม้ยอดเยี่ยมในงานสวนหลวงร.9ครับงานพันไม้งามอลามสวนหลวงร.9เมื่อปี 2563 ลักษณะเด่นของอุทยานหลวงนี่ก็คือมันจะเป็นไม้ที่เป็นไม้ด่างไม้ป้ายที่กำลังนิยมกันนะครับต้นนี้น่าจะเป็นต้นแรกเลยครับที่ด่างเขียวเหลืองส่วนใหญ่จะเห็นทั่วไปคือด่างขาวเขียวขาวชมพูอมแดงอะไรพวกนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นก้านดำครับบางก้านเนี่ยพอกาดเขาจะเป็นสีออกเหลืองเหมือนกันอันนี้ชื่อหอคำหลวงนะครับอันนี้เปิดตัวไปแล้วครับเขียวขาวชมพูแดงอยู่ในใบเดียวกันจะแบบด่างเปิดแต่ว่าสวยครับตัวนี้เป็นสีที่แปลกยังไม่เห็นในท้องตลาดมากมายครับอันนี้คือได้รางวัลเป็นลูกไม้ยอดเยี่ยมเหมือนกันครับเมื่อปี 2562 ครับตัวหนึ่งก็จะเป็นชื่อว่าหนึ่งเดียวในจักรวาลครับตอนนี้คนกำลังต้องการเยอะครับตัวนี้เป็นสีสันที่แปลกเป็นแดงแล้วก็มีแดงมีเม็ดขาวเส้นกระดูกเขียวก้านเขียวอะไรพวกนี้อันนี้ยังโตไม่เต็มที่เพราะต้นที่โตเต็มที่เราผ่าขยายพันธุ์ไปบ้างแล้วอันนี้ใหม่สุดก็หลักธรรมดาเขาก็หลักหมื่นเนี่ยครับอันนี้เคยประกวดครั้งเดียวเลยครับไม่ได้ติดรางวัลแต่ว่าวันนั้นคนที่ไปงานเนี่ย
ต้องมาดูต้นนี้ครับไปถ่ายรูปต้นนี้ทุกคนครับก็เป็นสีที่มันยังไม่มีใครมีครับประมาณนั้นครับใบเขาใหญ่ครับเป็นไม้ใหญ่อันนี้ใบเขาใหญ่ได้ประมาณระดับนี้ครับแข็งแรงมันเลี้ยงนอกตู้ได้ครับสบายครับเส้นชัดกระดูกชัดแล้วก็มันเป็นแดงแบบแดงอมชมพูหวานกระดูกเม็ดขาวอย่างเงี้ยเป็นเม็ดใหญ่ซึ่งหายากครับแบบนี้สีแบบนี้อีกตัวก็อันนี้เป็นไม้ที่ผมชอบเป็นไม้ใบแข็งหน้าเรียกชื่อนารีลำพึงคือคอกาบเขาสูงแล้วก็ใบหนาด่างด้วยเนี่ยครับลักษณะเด่นของเขาแล้วเป็นแม่พันธุ์ส่วนใหญ่ผมจะใช้เกสรตรงนี้เพื่อไปผสมกับสายพันธุ์อื่นเพราะเขาจะได้ลูกที่ว่าใบหนาแข็งแรงครับผมทางนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราแบบว่าเทสว่าไม้เนี่ยมันอยู่นอกตู้ได้ไหมอยู่นอกตู้แล้วใหญ่ไหมสีสันเป็นยังไงครับตัวนี้เป็นไม้เทสส่วนนี้ก็คืออย่างที่เราเป็นไม้ที่อีกเกรดหนึงกับกวักส่วนนั้นก็คือจะเป็นไม้ที่ราคาสูงหน่อยเป็นไม้ที่ยังไม่มีจำนวนครับเรามาทำตั้งแม่จำนวนที่นี่ทำจำนวนได้แล้วเราก็ไปวางไว้ที่ส่วนเก่าตัวนี้ราคาเขาจะอีกระดับหนึ่งสำหรับคนเล่นอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับอุทยานหลวงในหอคำหลวงอย่างที่เล่าให้ฟังตัวนี้มันก็แปลกอันนี้ยังใหม่อยู่อันนี้มันผ่าแผงมาจากหอคำหลวงอีกทีอันนี้ก็เป็นไม้สะสมเหมือนกันของผมชอบอะไรที่มันแปลกๆใบผีเสื้อครับเนี่ยบอลอย่างเงี้ยก็เก็บสะสมเหมือนกันปกติก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่ามันเป็นใบอะไรเบรกเกอร์ที่ดีต้องมีความพยายามความอดทนไม่มีอะไรยากในการผสมอยู่แล้วครับนักเล่นบอลทุกคนนะครับที่ซื้อบอลไปเกือบ 100% ครับทุกคนพยายามที่จะเป็นนักบีดเดอร์หมดทุกคนอย่างน้อยก็อยากได้ลูกไม้ของตัวเองให้เป็นเกียรติประวัติกับของตัวเองเพื่อเล่นบอลสีสักครั้งหนึ่งเป็นไม้ที่ตัวเองผสมตัวเองตั้งชื่ออย่างเงี้ยครับบีดเดอร์จริงๆแล้วก็เหมือนคล้ายๆหมอศัลยกรรมทำของที่มันไม่สวยให้มันสวยให้ได้ แต่เราใช้วิธีการผสมเอาแค่นั้นเอง พี่จะบีดไปจนถึงเมื่อไหร่ น่าจะนู่นนะครับจนวันตายแหละ